กำและติดเจนมันเงียบมากเจนเงียบจานสตาร์นี่เปิดดีไหมพี่จานแกะน้ำมันอีกครับได้อีกไม่แค่เพียงมาจานบอกว่าแต่น้ำมันยังไม่มาอีกนิดครับจานเรียกน้ำมันอีกนิดอีกยาวครับเล็กเรื่องน้ำมันจานเพิ่มน้ำมันจานน้ำมันเป็น5%ละนี่ต้องเลี้ยงละรู้กันหมดก็เป็นเยอะนะมันไม่ติดมันไม่ติดใส่น้ำมันเยอะไปแล้ววันนี้น้ำมันสลัดจะได้แหบเพิ่มแล้วแล้วผมก็ต้องเลี้ยงละนะต้องเลี้ยงให้ไดนาโมเนี่ยมันเป็นหุ่นเครื่องละเดี๋ยวละอาจารย์ที่ติดอยู่เนี่ยนะครับน้ำมันมันยังค้างอยู่ในนั้นนะครับน้ำมันมันยังค้างอยู่ในนั้นเพราะผมเปิดให้น้ำมันแค่ 14% เท่านั้นเองนะครับผมจะเริ่มปล่อยโหลดทิ้งนะครับพอปล่อยเครื่องบินปุ๊บน้ำมันร่วงเลยนะครับคือดับครับดับครับอาจารย์น้ำมันได้ที่ 5% แล้วยังดับเลยพวกครับอาจารย์